สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะมีงาน DIY นะครับง่ายๆนะครับนะงานวันนี้เป็นงานไม้นะงานไม้ก็ต้องคู่กับเครื่องยิงแม็กนะครับเครื่องยิงตะปูนะครับนะเครื่องยิงตะปูเนี่ยก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับมีทั้งแบบไฟฟ้าและแบบลมนะครับนะอยู่ที่การเลือกใช้งานของเรานะแบบไฟฟ้าก็ดีตรงที่มันไม่ต้องใช้ถักลมนะครับนะส่วนความแรงเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็แรงค่อนข้างดีแล้วนะครับนะเรามาดูกันเลยครับเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวยิงตะปูคู่นะครับนะเป็นแม็กคู่นะครับยี่ห้อซื้อมาจากช้อปปี้นะครับตัวนี้แกะออกมาก็จะให้งานให้ของมาประมาณนี้นะครับนะมีคู่มือแล้วก็มีแถมแม็กมาตัวหนึ่งชุดหนึ่งนะเป็นแบบแม็กคู่นะครับสามารถยิงตัวยาวได้นะผมชอบตรงที่มันยิงตัวยาวได้นี่แหละครับนะเพราะปกติแม็กไฟฟ้าเนี่ยมันมักจะยิงไม่ค่อยเข้านะครับแรงมันไม่ค่อยดีนะครับสู้แม็กลมไม่ได้นะแต่ว่าไฟฟ้าตัวนี้นะครับสบายเลยครับยิงเข้านะยิงเข้าไม่เข้าเนี่ยขึ้นอยู่กับมันจะบอกว่าเข้าทุกไม้ก็ไม่ใช่นะครับนะบางไม้ก็ยิงไม่เข้านะครับนะขึ้นอยู่กับความแข็งของไม้ด้วยนะครับนี่นะครับนะก็ด้านหลังจะเป็นปุ่มปรับความแรงนะสามารถปรับได้ตามขนาดความยาวของแม็กเรานะครับผมแนะนำให้ปรับแรงสุดไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆปรับลดลงนะครับเนี่ยนี่นะครับจริงนะเนี่ยครับอันนี้ผมปรับเบานะมันต้องปรับให้แรงเลยนะครับใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะครับซับซ้อนก็แค่เสียบปลั๊กนะปลั๊กไฟนะครับ220นะครับนะแล้วก็ใส่ลูกแม็กเข้าไปเนี่ยแล้วก็ตบเข้าไปนะครับนะปุ่มปรับนะครับนะรู้สึกจะมี7ระดับนะครับนะเราลองยิงไม้จอยดูก่อนนะครับไม้จอยนี่ถือเป็นไม้ทำงานเฟอร์นิเจอร์สแตนดาร์ดเลยนะนะครับเป็นไงบ้างครับอันนี้ผมปรับให้เบาสุดเบาสุดก็จะไม่ยิงเลยนะครับอันนี้แรงสุดจมได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองยิงไม้เขียวดูนะครับไม้เขียวนี่ปกติเขาไม่ยิงกันหรอกครับเขาใช้ติดกาวไม้เขียวก็เกือบเข้านะครับทะลุผ่านล่างเลยนะฮะไม้เขียวก็เกือบทะลุนะครับยิงเกือบทะลุไม้เขียวนี่เขาไม่ยิงหรอกครับเพราะมันเนื้อมันแข็งนะก็จะใช้ยิงกับไม้จอยอะไรพวกนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะระดับหนึ่งเลยละครับนะไอจะแรงสู้ปั๊มแบบลมก็ไอแบบลมมาแรงกว่าอยู่แล้วครับนะเนื่องจากเราเลือกแรงลมความแรงได้นะฮะอันนี้ก็ใช้งานได้นะครับนะสำหรับท่านที่ไม่มีตัวปั๊มลมนะครับอยู่ที่หลักร้อยนะตัวนี้ถูกมากเลยนะครับนะใช้คุ้มครับนะผมใช้มาประมาณเกือบ2 ปีแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับนะในตะกร้าด้านล่างนี้เลยนะครับนะขอบคุณมากครับ